พาไปนั่งจูจีแล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิเสียบหูก็ตั้งหลายคนเสียบหล่นตั้ง5-6 ทีตกใจตื่นตอนที่4แม่เสียดายจัง